ตลกเลยก็มี โอ้มันยังไม่แย่สวยเลยสวยมาก เราเคยเห็นแต่นกกระย่าง มาไล่นกจริงๆนะครับแต่จริงๆมาไล่นก ไล่นกดีพวก ง่ายเนี่ยไล่นกจริงๆนะครับทุบให้ทุบเลยเป็นนกถ่ายภาพนิ่งขนาดนั้น